โดยรวมก็พร้อมส่งนะครับขอบคุณเฮียประเทืองจากสุพรรณบุรีมากเลยครับสิงห์สุพรรณขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมช่างบอมออโต้ทักครับวันนี้เสร็จแล้วนะครับวันนี้ไทเกอร์ตอนเดียวนะครับเรายกกระบะเก่าออกเปลี่ยนกระบะเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับเพื่อจะตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าคันนี้ขอบคุณเฮียประเทืองด้วยนะครับจากสุพรรณบุรีสิงห์สุพรรณครับสายไฟมีให้20เมตรนะครับปลั๊กไฟเสียบอยู่ตรงนี้นะครับมาเลยมาดูท้ายก่อนมาดูรอบๆก่อนครับรถจะค่อนข้างจะหนักนิดนึงเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาต้องไปเสริมแหนบใส่ล้อใหม่นะครับนี่มีแหลกหลังคานะครับบันไดท้ายนะครับบันไดท้ายอยู่นี่นะครับนี่สวยๆเปลี่ยนกระบะค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึงต้องไปทำช่วงล่างอีกหน่อยนึงนะครับมาเรามาเปิดด้านขวาก่อนแล้วกันครับนี่ฝาถังนะครับอยู่นี่ข้างในนี่คันนี้เป็นอลูมิเนียมลายนะครับค่อนข้างจะมีน้ำหนักแต่ก็สวยออกดิบๆเถื่อนๆนะครับโอ้ไฟด้านในเป็นสีบอมนะครับไอเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับด้านในตรงนี้มีดาวไลท์3ดวงนี่นะครับปลดล็อกหน้าปลดล็อกข้างหลังเปิดออกมาเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับพื้นกระบะจะเสมอกันนะครับด้านในแล้วก็ติดไฟ 1-2-3 ดาวไลท์สีบอมบิดด้วยอลูมิเนียมลายก่อนจะเปิดออกมาเราจะมีตัววางที่ล้อนะครับเพื่อจะให้ล้อวิ่งออกมาง่ายเพราะหนักมากอยู่ข้างในอยู่ในเคาน์เตอร์เนี่ยมีตู้เย็นมีเครื่องทำความเย็นมีถังเบียร์มีออกซิเจนนะครับเลื่อนออกมาเลยลุกนี่แหละครับสุดบาร์ไว้เสิร์ฟนะครับกดนี่เลยครับสวยๆคนกดเบียร์ก็อยู่ข้างบนฝั่งนี้ก็ดาวไลท์3ดวงนะครับเปิดก็นี่เลยครับง่ายๆไม่ต้องทำทรงทำโซ่หรอกครับนี่อย่างง่ายๆป๊อกอย่างเงี้ยนี่เลยแล้วก็ลากออกมายกนิดนึงเป็นสะพานข้ามนะครับนี่เลยป่ะล็อกนี่ข้างหลังก็เปิดประตูออกมามีโชคคอยดันนะครับกดล็อกผักออกมาตัวนี้มีขาปรับครับปรับระดับได้อยู่ในพื้นที่สูงเตี้ยก็สามารถปรับได้นะครับปูพื้นอลูมิเนียมลายแข็งแรงฝั่งนี้ก็เหมือนกันกดล็อกมันต่ำแล้วก็ปลดมาข้างในเลยครับนี่ช่องเก็บของ2ฝั่งนะครับบูด้วยอลูมิเนียมลายนะครับนี่หัวคางหมูข้างในนี่ใหญ่มากครับทิ้งน้ำเนี่ยเขาเอาทิ้งล้างจากที่บ้านเขามาให้นะครับแล้วก็ดัดแปลงใส่ให้นะครับเบรกเกอร์น้ำอยู่นี่ครับนี่เนี่ยเขาปรับมาได้นี่เขาเอาก๊อกกับทิ้งมาแล้วก็ตัดแต่งใส่ให้นะครับปลั๊กตัวเมียช่องเก็บของซ้ายขวาใหญ่มากนะครับเท่ากับตัวหลังคาฝั่งนี้ตู้เย็นนะครับนี่แล้วก็บริการติดให้มีการตกนะครับฝั่งนี้ก็ปล่อยโล่งเผื่อเฮียเขาจะเอาเครื่องทำเย็นมาใส่ทางฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้กันครับฝั่งนี้นี่เป็นตู้เครื่องทำความเย็นนะครับนี่ถังเบียร์นะครับแล้วก็ทำตัวล็อกไว้ให้3ตัวนะครับเผื่อการโยกเซนี่เหมือนกันนี่หนักมากนะครับฝั่งนี้ก็มีบาร์เปิดทับมานะครับเพื่อจะวางแก้วทำความสะอาดแก้วได้นะครับถังน้ำดีถังน้ำเสียอยู่ข้างในนี่ครับปั๊มออโต้ปลั๊กไฟอยู่นี่นะครับดาวไลท์สีวอมเบรกเกอร์น้ำปลั๊กตัวเมียเรามีให้4จุดนะครับก็โดยรวมก็พร้อมส่งนะครับขอบคุณเฮียประเทืองจากสุพรรณบุรีมากเลยครับสิงห์สุพรรณขอบคุณมากครับสวัสดีครับ